วันนี้จะมาแนะนำตัวสินค้านะครับ Wi-Fi Doorbell ของ Kenpo KP HD 703D นะครับเป็นอุปกรณ์ Doorbell ไร้สายสนทนาทั้งภาพและเสียงพร้อมกันนะครับผมมาดูตัวอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะคู่มือบัตรรับประกันตัว Wi-Fi Doorbell แยกออกตัวนี้คือแท่นยึดกับผนังนะครับผมแท่นยึดแบบเต็มมีหมวกกันละอองน้ำมีกระดิ่งไร้สายตัวนี้สามารถเปลี่ยนเสียงได้36เสียงนะครับมีสกรูนะครับแล้วก็มีแท่นยึดแบบง่ายนะครับไว้ยึดกับผนังภายในเปิดง่ายๆยึดสกรูตรงนี้แล้วก็ทาไปมีแจ็ค RJ45 ในกรณีที่เชื่อมต่อสายแลนนะครับก็มีรีเลย์ไว้เชื่อมต่ออะลามครับผมครบอุปกรณ์มาดูพอร์ตอันนี้เป็น power นะครับใช้ DC 12 โวลต์ 2 แอมป์ขึ้นไปนะครับครบอุปกรณ์มาดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับเซตกิ่งไร้สายให้รู้จักกับตัว Wi-Fi Doorbell นะครับตัวกิ่งไร้สายก็เสียบอะแดปเตอร์เสียบไฟ220แล้วก็แตะไฟให้ตัว Wi-Fi Doorbell นะครับผมรอจนกว่าจะได้ยินคำว่า Welcome to Smart Home นะครับWelcome to Smart Home พอได้ยินคำว่า Welcome to Smart Home นะครับผมเราก็เริ่มต้นวิธีการเซตนะครับกดปุ่ม Volume Bottom นะครับของตัวกิ่งและสายค้างไว้นะครับผมพร้อมกับกดตัว Put Bottom ของ Wi-Fi Doorbell นะครับค้างไว้ประมาณ3 วินาทีแล้วก็ปล่อยนะครับผมแล้วก็ปล่อยทีนี้รอจนกว่าเสียงกิ่งจะจบลงนะครับผมพอเสียงกิ่งจบลงนะครับเราก็ทำการเทสดูว่าตัว Wi-Fi Doorbell ตัวนี้เชื่อมต่อกับกระดิ่งไร้สายหรือยังนะครับโดยกดปุ่มแสดงว่า2ตัวนี้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีติดตั้งตัว Wi-Fi Doorbell เข้ากับตัวกระดิ่งไร้สายนะครับผมขั้นตอนการติดตั้งตัว Wi-Fi Doorbell เข้ากับมือถือนะครับผมก่อนที่จะติดตั้งได้นะครับผมต้องรอจนกว่าตัว Wi-Fi Doorbell นะครับจะมีคำว่า Welcome to Smart Home แล้วก็ไฟสีน้ำเงินตัวนี้ติดกระพริบนะครับผมในระหว่างที่รอเราก็ใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมชื่อ Wi-Fi Doorbell จะใช้ HD หรือธรรมดาก็ได้นี่ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับผม
ก็เปิดแอปรอนะครับผม Welcome to Smart Home. ถ้าขึ้นอย่างนี้เราสามารถแอดได้ละทีนี้กด add device นะครับผมเลือก smart link ใส่รหัส Wi-Fi ให้ถูกต้องนะครับผมกด start นะครับถ้า connect สำเร็จมันจะขึ้นคำว่า successful นะครับผมSuccessful. เสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับผมแสดงว่าตัว Wi-Fi Doorbell เชื่อมต่อกับมือถือเรียบร้อยนะครับผมโอเคก็จะมองเห็น device นะครับผมกดเข้าไปนะครับจะเห็น device ออนไลน์นะครับผมนี่คือเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมลองทดสอบดูนะครับกดกิ่งตัวแอปพลิเคชันก็จะโทรเข้าเลยนะครับผมสามารถรับสายได้ยินเสียงพูดของเราถ้าจะพูดก็กดตรงนี้นะครับผมเสียงก็จะออกตรงนี้นะครับเป็น two way audio นะครับวางสายเรียบร้อยนะครับนี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับภาพแอปเก็บนะครับลองดูอีกรอบหนึ่งกดกิ่งโทรเข้าเลยนะครับวางสายไม่รับก็จะดังอยู่จนกว่าครบไซเคิลของมันนะครับหรือเราสามารถเข้าไปดูเลยก็ได้ในกรณีที่เชื่อมต่อ Wi-Fi Doorbell กับโทรศัพท์เครื่องแรกเรียบร้อยแล้วนะครับแบบ Smart Link นะครับในกรณีที่เราจะเชื่อมต่อโทรศัพท์เครื่องต่อไปนะครับวิธีการง่ายๆแค่สแกน QR Code ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปทำ Smart Link อีกกด Add Device เลือก Network Device เลือกสแกน QR Code QR Code นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับข้างหลังของเครื่อง Wi-Fi Doorbell ก็นำโทรศัพท์ไปสแกนนะครับเรียบร้อยนะครับผมจะได้ ID มานะครับใส่ User Password ให้ถูกนะครับ User Password เป็นแอดมิน User เป็นแอดมินนะครับ Password เป็นแอดมินเสร็จแล้วกดดันนะครับ Connecting เรียบร้อยออนไลน์นะครับเครื่องนี้ก็ออนไลน์ทีนี้มาทดสอบนะครับโทรเข้าทั้งสองเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็น Wi-Fi วงเดียวกันนะครับส่วนตัวนี้เข้าที่เป็นข่าว P2P นะครับผมแค่นี้เองครับขั้นตอนง่ายๆมาดูฟังก์ชันการใช้งานของตัว Wi-Fi Doorbell ตัวนี้นะครับผมแบ่งฟังก์ชันการใช้งานออกเป็น2แบบนะครับแบบแรกก็คือเป็น IP Camera ในกรณีที่ออนไลน์อยู่ปกตินะครับเราก็สามารถเข้าไปดูกล้องผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับเป็นกล้อง IP Camera เหมือนดูออนไลน์ได้เลยนะครับนี่คือฟังก์ชันแรกนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็น
กิ่งไร้สายอัจฉริยะนะครับ มีทั้งภาพและเสียงนะครับได้เลย สามารถโต้ตอบได้2ทิศทางนะครับโอเคมาดูฟังก์ชันการใช้งานข้างในนะครับเข้าไปที่ Setting ได้เลยนะครับ System Setting นะครับมาดูว่าความหมายของแต่ละตัวคืออะไร Mac Monitor Time นะครับก็คือการที่เราเข้าไปดูออนไลน์ปกติในกรณีแรกเมื่อกี้นะครับสามารถตั้งเวลาดูหรือว่าเวลามอนิเตอร์สูงสุดได้ถึง300 วินาทีนะครับผมเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมตั้งไว้60นะครับลองตั้งไว้10ดูนะครับผมตั้งไว้10กดดันนะครับผม10นะทีนี้เราไปเข้าไปดูปุ๊บมอนิเตอร์นะครับเห็นไหมจะเริ่มนับจาก10ลงมานะครับนี่คือ Mac Monitor นะครับ10ปุ๊บก็หมดเวลาดูไปดูฟังก์ชันที่2นะครับ Mac Conversation Time ก็คือเวลาในการคุยโต้ตอบกันนะครับผมในกรณีที่มีคนกดกิ่งแล้วเราสามารถคุยกันได้ตอนนี้ตั้งไว้90วินาทีสามารถตั้งสูงสุดได้300วินาทีเหมือนกันผมตั้ง13วินาทีนะครับไปดูกันการทำงานผมรับสายนะครับผมเห็นไหมครับจะเริ่มนับเวลาตั้งแต่13วิลงไปก็คือเวลาในการคุยโต้ตอบกันได้13วินาทีแล้วแต่เราจะตั้งนะครับพอหมดเวลาก็จะปิดตัวไปเองโอเคไปดูฟังก์ชันที่3นะครับ Mac Calling เวลาในการเรียกรอสายเวลาในการรอสายตั้งสูงสุดได้60วินะครับผมตั้งไว้สัก10วินะครับผมกดดันมาดูกันนะครับผม1 2 3นะครับประมาณ10วิถ้าไม่มีคนรับสายก็จะตัดไปเองนะครับผม10วินะครับผมนี่คือฟังก์ชันส่วน user password สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี้ระดับเสียงตัวนี้ก็สำคัญนะครับผมฟังก์ชันเด่นเลยในกรณีที่เราใช้มันเป็น IP camera แล้วก็ติดไว้ภายในบ้านหรือว่าติดไว้ที่ประตูหน้าบ้านหรือว่าหน้าห้องนอนของเราหรือว่าหน้าคอนโดนะครับผมเปิด motion เปิด alarm on นะครับผมกดดันนะครับผมดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเปิด motion นะมาดูฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือฟังก์ชัน alarm นะครับหรือว่า motion นั่นเองตรวจจับการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับผมเปิด alarm นะครับผมโอเคตอนนี้ยังปกตินะครับกล้องตอนนี้ผมหันหน้าลงไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับผมปิดแอปไปปึ๊บพอกล้องมีการเคลื่อนไหวเห็นไหมครับมีการแจ้งเตือน motion ขึ้นมาเห็นไหมครับเดี๋ยวลองอีกรอบนะครับผมกรณีที่ตรงนี้คือสภาวะที่ไม่มีการเคลื่อนไหวที่หน้ากล้องนะครับพอมีการเคลื่อนไหวที่หน้ากล้องเห็นไหมครับอะลามแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมก็สามารถลิงก์เข้าไปดูภาพสดได้เลยนะครับทันท่วงทีนะครับผม